สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel of Beer Teaching ครับวันนี้อาจารย์จะมาสอนทุกคนเปลี่ยนสีแปลนทำไมต้องมาเปลี่ยนสีแปลนครับเนื่องจากเราต้องเอาแปลนที่เราทำงานรูปด้านอะไรก็แล้วแต่ที่เราพล็อตจาก AutoCAD มาแต่ง Photoshop ซึ่งหลายๆครั้งเทคนิคการเปลี่ยนสีแปลนจากสีดำเป็นสีขาวหรือเป็นสีอื่นๆก็เป็นอีกเทคนิคนึงที่ทำให้เพจของเรามีความน่าสนใจครับเรามาดูกันว่าทำยังไงเข้ามาที่ Photoshop นะครับให้ทุกคนเข้าที่ Photoshop วิธีการตั้งค่าหน้ากระดาษของ Photoshop เวลาเราจะสร้างกระดาษใหม่เพื่อทำงานนะครับอาจารย์สอนในคลิปที่แล้วที่สอนเกี่ยวกับคำสั่งสโตรกนะครับใช้วิธีเดียวกันนะครับเปิด Create นะครับตั้งชื่อด้วยนะครับตั้งชื่อด้วยเราจะใช้เป็นแบรนด์02 International Paper เพื่อเลือกกระดาษนะครับเป็น A3 ปรับหน่วยวัดเป็นเซนติเมตรนะครับเลือก Color Mode เป็น CMYK เสร็จแล้วกดโอเคครับใครไม่ทันไปย้อนดูคลิปที่แล้วได้นะครับได้มาแล้วคราวนี้เราจะมาดูว่าเราจะเปลี่ยนแปลนยังไงต้องใช้เป็นไฟล์ PDF นะแปลนที่จะเอาเข้ามาใช้ต้องเป็น PDF นะครับเป็น JPEG มันจะเปลี่ยนสีแปลนไม่ได้นะนี่มันต้องเป็น PDF แบบนี้นะครับสมมุติว่าเราอยากได้แบ็กกราวด์เดี๋ยวผมขอขยับแบ็กกราวด์ก่อนนะหมุนอันนี้นิดนึงนะครับอาจารย์เปิดงานก่อนอาจารย์จะทำพรีเซนต์สมมุติว่าอาจารย์จะทำ Presentation สมมติว่าเราเอารูปเราเข้ามาใส่รูปที่เราต้องการนี่แหละเสร็จแล้วเราอยากได้แปลนนะครับอยากได้แปลนเอาเข้ามาก็คือแปลนตัวนี้นะถ้าเราเอาแปลนเข้ามาเลยแปลนก็จะเป็นสีดำแต่เราอยากได้เป็นแปลนสีขาวทำอย่างไรนะครับวิธีการทำก็คือเลือกที่ Layer แปลนนะครับเลือกที่จะดูขวามือด้านนี้นะนี่เห็นไหมตรงนี้นะครับ Layer แปลนนะครับเห็นไหมปิดเปิดก็คือ Layer แปลนเสร็จแล้วให้ดูตรงคำว่า fx ข้างล่างตรงนี้ครับดูลูกศรอาจารย์นะปึ๊บเราเลือกคำว่า color overlay ครับเห็นปะ color overlay ครับพอกดปึ๊บเขาก็จะให้คุณเลือกนะครับสีคุณอยากได้สีอะไรเป็นสีเหลืองนี่ครับเขาก็จะเหลืองให้คุณอยากได้เป็นสีอะไรเขาจะเป็นสีนั้นให้เพราะฉะนั้นผมอยากได้สีขาวผมก็เลือกขาวเสร็จปุ๊บผมก็กดโอเคครับแล้วก็มาเพิ่มสโตรกได้อีกเห็นไหมดูนะเปลี่ยนสีก่อนนะครับพอเราเปลี่ยนสีในสิ่งที่เราต้องการแล้วว่าเราอยากได้สีอะไรนะครับเราอยากได้สีอะไรอยากได้สีขาวแต่เส้นมันยังบางอยู่นะครับเส้นมันยังบางอยู่คลิปที่แล้วสอนคำสั่งสโตรกไปแล้วครับเข้าไปที่ Edit หาสโตรกครับเราเปลี่ยนเป็นขาวแล้วใช่ไหมเรามาเปลี่ยนแค่ตัวสีไม่ต้องไปยุ่งนะครับเราเปลี่ยนแค่ตรงนี้เป็นเอาเป็น5แล้วกันเห็นปะเห็นความต่างแปลนไหมให้ดูอีกทีนึงดูนะตอนนี้เส้นแปลนเนี่ยบางมากมองแทบไม่เห็นนะครับเราไปเพิ่มที่สโตรกเป็น5แล้วกด Enter นะครับน้องๆดูที่แปลนดีๆนะครับ1 2 3เห็นไหมครับแปลนชัดขึ้นแต่ยังไม่พอใจน่าจะยังชัดได้อีกเห็นไหมครับคุณใส่ความชัดเข้าไปเท่าไหร่ก็ได้ครับยิ่งคุณใส่สโตรกเยอะขึ้นมันก็จะภาพก็จะเข้มขึ้นนะครับแต่แนะนำนะครับให้ใส่แค่ครั้งแรกครั้งเดียวนะครับไม่ได้อันดูกลับนะครับวิธีอันดูกลับนะครับก็กดที่สัญลักษณ์ตัวนี้นะครับปึ๊บแล้วก็ย้อนกลับไปกระบวนการมันนะครับแล้วใส่สโตรกใหม่ถ้าเมื่อกี้5ยังเข้มไม่พอครับใส่เพิ่มตั้งแต่ตรงนี้ไปเลยครับเป็น7เสร็จแล้วคุณจะทำอะไรกับเขาก็ได้เห็นไหมมีแปลนที่เป็นสีขาวอยู่บนแบ็กกราวด์ที่เป็นงานของเราก็ได้ครับก็จะทำให้ความน่าสนใจของเพจ Presentation เรามีลูกเล่นมีเทคนิคมากขึ้นนะครับโอเคหวังว่าการเปลี่ยนสีแปลนหรือเปลี่ยนสีไฟล์ PDF ที่เป็นขาวดำเป็นสีที่เราต้องการเนี่ยจะมีประโยชน์กับน้องๆนะครับช่วยให้น้องๆสามารถจัดเพจ Present ได้น่าสนใจมากขึ้นนะครับแล้วก่อนจบคลิปนี้มีคำถามอะไรนะครับก็ถามอาจารย์มาได้นะครับทิ้งไว้ใต้ลิงก์ด้านล่างนะครับตรงคอมเมนต์เนาะแล้วก็ยังไงเนี่ยอย่าลืมกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งกดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยถ้ามันเป็นประโยชน์
โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ